ทำไม่สำเร็จหากไม่มีพวกนาย เจสนายอยู่ที่นั่นไหม แอสตรา นั่นเธอเหรอ มีอะไรอ่ะ สกายบอกฉันว่านายอยู่ที่ทองกามีพายุไซโคลนรุนแรงกำลังมุ่งหน้าไปหานาย ฉันจะไปถึงที่นั่นในอีกไม่กี่นาที ขอบใจที่เตือนล่วงหน้านะแอสตรา เราจัดการเอง ได้ยินแอสตราแล้วนะทุกคน พายุไซโคลนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ของจริง โอ้ไม่ เราจะต้องเตือนทุกคนแล้ว เธอใช้ลำโพงคอนเสิร์ตเสียงดังพิเศษของฉันได้ สวัสดีค่ะทุกคน มีพายุไซโคลนลูกใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาที่ทองกาทุกคนต้องหาที่กำบัง นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมนะคะ โอ้เธอต้องกำลังซ้อมรายงานพยากรณ์อากาศอีกแง่แง่ ไม่ใช่ นี่เป็นเรื่องจริงค่ะ พายุไซโคลนกำลังมาที่ทองกาของจริง ก็แง่ล่ะ เธอทำได้ดีมากจ้ะแม่สาวน้อย เก่งฝึกเข้า พวกเขาไม่เชื่อฉัน โอ้ดูเหมือนว่าพายุไซโคลนจะมาถึงแล้วพายุไซโคลน พายุ ไซโคลนแล้วหนีเร็ว มาแล้วทางนี้ เราใช้เครื่องดูดอากาศพลังสูงของผมได้ ใช่หรือเปล่าฮะบ๊อบบี้วิลส์ ฉันเตรียมเอาไว้แล้วดอนนี่ ฉันจะดูดพายุไซโคลนลูกนั้นให้หมดในพริบตาปฏิบัติการดูดพายุไซโคลนพายุไซโคลนลูกนี้สู้เครื่องดูดอากาศพลังสูงของฉันไม่ได้เลยว้าวว้าวโอ้ไม่นะเครื่องดูดอากาศพลังสูงของดอนนี่อุดตันแล้วว่ะทีนี้อะไรอีกอะ รู้แล้ว โอป้า เสียงเธอกับลำโพงพวกนั้น เป็นเพียงสิ่งเดียวที่จะไล่พายุไซโคลนไปได้อะจริงเหรอ ยังไงล่ะ คลื่นเสียง ในการจัดการพายุไซโคลนลูกใหญ่ขนาดนี้ เราต้องทำการอัปเกรดอุปกรณ์ปฏิบัติการเพิ่มพลังลำโพง ได้เวลารายงานข่าวพยากรณ์อากาศแล้ว โอป้า สวัส